รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยกับคำถามนะครับว่าพลสอนทำอาหารหรือเปล่าเมื่อไหร่จะเปิดโรงเรียนทำยังไงถึงจะได้เรียนด้วยกันสอนครับจะสอนอย่างละเอียดด้วยให้คุณได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจถึงพื้นฐานของการทำอาหารและนี่ก็คือ My Cooking School 101 ครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นบทเรียนหวานๆครับผมจะทำของหวานสไตล์อเมริกันเป็นที่ฮิตไปทั่วโลกเราจะทำช็อกโกแลตชิพคุกกี้ครับเวลาที่พูดถึงช็อกโกแลตชิพคุกกี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุกกี้เขามีหลายประเภทแบ่งตามเทคนิคครับเจ้าช็อกโกแลตชิพคุกกี้เนี่ยอยู่ในประเภทที่เขาเรียกว่า drop คุกกี้ครับ drop ก็คืออาการของการหยอดนั่นเองนะครับแล้วก็ตักวางลงบนถาดสำหรับคนที่ทำเป็นอุตสาหกรรมเขาก็จะใช้เหมือนสกู๊ปที่ตักไอติมครับเพื่อที่ทำให้ทุกชิ้นเนี่ยเท่ากันเวลาไปอบก็จะสุกเสร็จพร้อมกันนะครับและเรื่องราวเกี่ยวกับช็อกโกแลตชิพคุกกี้ที่ผมจะนำมาฝากในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของประวัติครับสูตรดั้งเดิมของเขาแล้วก็จะมีสูตรที่เรานำมาปรับเพื่อให้เข้ากับรสชาติและก็ความชอบของคนไทยนะครับสำหรับช็อกโกแลตชิพคุกกี้สูตรแรกที่เราจะทำนะครับต้องบอกว่าเป็นสูตรออริจินัลเพราะว่าเป็นสูตรที่ถูกตีพิมพ์อยู่บนหลังห่อของช็อกโกแลตชิพซึ่งเป็นช็อกโกแลตชิพยี่ห้อแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับสูตรนี้นะครับกำเนิดในปี 1937 ที่โรงแรมเล็กๆมีชื่อว่า Toll House Inn นะครับเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยครับจะค่อนข้างนุ่มเกินไปนิดนึงก็เลยมีการปรับสูตรเล็กน้อยครับแล้วความหวานก็ปรับให้หวานน้อยลงนะครับหลังจากที่ปรับแล้วนะครับสูตรดั้งเดิมมาเป็นสูตรของเราในแบบนุ่มหนึบหรือ soft and chewy มีส่วนประกอบดังนี้ครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ปรับเป็น 310 กรัมเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาน้ำตาลทรายขาวละเอียดปรับเป็น 140 กรัมน้ำตาลทรายแดงปรับเป็น 120 กรัมกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาไข่ไก่ซึ่งมีเนื้อไข่ 55 กรัม 2 ฟองช็อกโกแลตชิพ 340 กรัมและถั่ว 125 กรัมความนุ่มแล้วก็ไม่แข็งเนี่ยครับมาจากการที่เขาร่อนส่วนประกอบที่เป็นของแห้งเนี่ยถึง2 ครั้งด้วยกันครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเบาไปหมดเลยดังนั้นสูตรของเราที่เราใช้ในรายการนะครับจะต้องบอกว่าเราใช้เป็นน้ำหนักทั้งหมดเลยเพราะว่าน้ำหนักยังไงก็เท่ากันแป้งครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับเราชั่งไว้ก่อนเลยนะครับเราใช้ทั้งหมด310 กรัมนอกจากแป้งแล้วนะฮะเราก็จะมีส่วนประกอบของเกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับเกลือก็ให้ความเค็มนะฮะใส่ลงไปกับแป้งเลยครับส่วนมากเวลาที่ทำคุกกี้เนี่ยเขาจะใช้เบกกิ้งโซดาเป็นหลักครับนอกจากให้ความฟูให้อากาศแล้วนะครับเบกกิ้งโซดาเนี่ยเขาจะทำให้คุกกี้ที่ออกมาเนี่ยมีสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็จะทำให้คุกกี้มีความกรอบด้วยครับใช้1 ช้อนชาเท่ากันนะครับในการร่อนทำงานง่ายๆนะครับเราใช้กระดาษไขเนี่ยครับวางลงไปครับผสมกันก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เบกกิ้งโซดาอยู่ด้านบนกับเกลือคนให้เขากระจายเล็กน้อยครับง่ายๆครับเราเทใส่ตะแกรงร่อนครับผมลองดูนะครับส่วนประกอบของเราเมื่อกี้ดูเหมือนแบบอยู่ในถ้วยใช่ไหมฮะพอเราร่อนออกมาเนี่ยมันจะดูฟูขึ้นมาอีกนะครับเราร่อนอีกครั้งหนึ่งเราก็ใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับเรียบร้อยดีแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของแห้งนะครับขั้นตอนแรกเราจะใช้เนยนะครับใส่ลงในโถผสมก่อนและเนยที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเนยที่อยู่ที่อุณหภูมิห้องนะครับจะทำให้เวลาตีเนี่ยเนยนุ่มได้ง่ายนะครับขั้นตอนนี้นะครับเขาเรียกว่า creaming method ครับหรือว่าการตีให้เป็นเนื้อครีมนั่นเองนะครับการตีเนยและน้ำตาลก็เพื่อ
นำอากาศเข้าไปนะครับน้ำตาลที่ใช้จะต้องมีทั้งหมด2ตัวครับน้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงความแตกต่างของ2ตัวนี้ก็คือรสชาตินะครับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะมีรสของกากน้ำตาลอยู่เล็กน้อยนะครับหรือที่เราเรียกว่าโมลาสนั่นเองนะครับตัวน้ำตาลทรายแดงเนี่ยครับเขาจะมีความชื้นที่มากกว่าน้ำตาลทรายขาวจึงทำให้คุกกี้เนี่ยมีลักษณะเนื้อที่นุ่มนะครับใส่ลงไปเลยครับพร้อมกับเนยแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันครับเราใช้ความเร็วปานกลางนะครับขั้นตอนต่อไปคือการใส่ไข่ครับเราลองมาดูนะครับว่าไข่ที่เราใช้เนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับทั้งฟองเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ60 กรัมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อไข่เนี่ยมีเนื้อไข่อยู่เท่าไหร่ใน60 กรัมนะครับเราก็จะมีเนื้อไข่อยู่ที่55 กรัมนะครับตอนนี้นะครับน้ำตาลกับเนยเข้ากันดีแล้วก็มีลักษณะที่เป็นเหมือนเนื้อครีมครับหลังจากนั้นนะครับเราใส่ไข่ครับผมใส่ลงไปทีละฟองครับฟองแรกเข้ากันดีแล้วนะครับเราถึงค่อยใส่ฟองที่2ลงไปครับหน้าที่ของไข่ในขนมก็คือการให้ความนุ่มนอกจากนั้นต้องบอกว่าไข่เนี่ยเขามีหน้าที่เป็นตัวประสานนะครับให้ของทุกอย่างเนี่ยเข้ากันได้ดีเป็นเหมือนเป็น emulsifier ทำให้ไขมันกับน้ำเข้ากันได้นะครับสำหรับกลิ่นนะฮะซึ่งวันนี้เราใช้กลิ่นวานิลาสำหรับสูตรของเรานะครับก็ใช้1ช้อนชาใส่ลงไปเลยครับหยุดเดินเครื่องนิดนึงฮะส่วนประกอบต่อไปนะครับคือของแห้งครับแล้วเราก็เทลงไปเลยครับหลังจากที่ใส่ของแห้งลงไปแล้วเราจะเปิดเครื่องแบบเบาๆนะครับต่ำที่สุดเลยส่วนประกอบที่เหลือครับแน่นอนเป็นฮีโร่ของเราแล้วนั่นก็ได้แก่ช็อกโกแลตชิพครับอันนี้ขอเลือกใช้เป็นแบบเซมิสวีทก่อนแล้วกันนะครับและนอกจากนั้นก็มีเรื่องของถั่วครับเวลาที่เราจะใช้ถั่วนะครับสามารถใส่เป็นถั่วอะไรก็ได้ที่เราต้องการสูตรนี้ผมเลือกเป็นอัลมอนด์ก่อนแล้วกันนะครับอัลมอนด์ของเราหรือถั่วของเราจะต้องถูกนำไปอบให้สุกก่อนที่จะเอามาผสมกับตัวเนื้อคุกกี้นะครับเนื่องจากว่าถั่วเนี่ยสุกยากดังนั้นอบให้สุกไว้ก่อนเลยครับเอาละส่วนประกอบของแป้งแล้วก็เนยแล้วก็ไข่ทุกอย่างน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราหยุดเครื่องครับใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปใส่ถั่วลงไปครับผมเปิดเครื่องเดินเครื่องแค่เบาๆนะครับแค่พอให้ทุกอย่างกระจายและเข้ากันดีแต่ยังไม่หักไม่แตกนะครับสำหรับสูตรแบบ soft and chewy นะครับก่อนที่เราจะนำไปอบนะครับเขามักจะนิยมเอาไปแช่เย็นก่อนครับ1 ชั่วโมงหรือว่าจะแช่ค้างคืนก็ได้นะครับเวลาที่เรานำไปอบเนี่ยคุกกี้จะอยู่ทรงสวยกว่าการที่เราจะไม่แช่เย็นก่อนครับเวลาที่มันเย็นมันก็จะเซตตัวแข็งขึ้นมากทีเดียวเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนยเนี่ยเขากลับมาเซตตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับอุณหภูมิในเตาอบนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้แล้วเราใช้ที่180 องศาโดยใช้โปรแกรมพัดลมครับข้อดีของโปรแกรมพัดลมก็คือการกระจายความร้อนนะครับจะทั่วถึงทีเดียวเพราะฉะนั้นเราจะอบได้ทีหนึ่งหลายๆถาดนะครับถาดอบคุกกี้ควรจะเป็นลักษณะนี้ครับเขาเรียกว่าเบกกิ้งชีทก็คือว่าขอบเนี่ยข้างๆไม่มีครับเอากระดาษไขวางไว้นิดหนึ่งนะครับและเพื่อป้องกันไม่ให้กระดาษไขเคลื่อนตัวนะครับเราก็จะเอาคุกกี้โดเนี่ยครับนิดเดียวใช้นิ้วก็ได้นะครับปาดมุมไว้ครับเพื่อให้เป็นเหมือนกาวครับแล้วก็ติดไว้อย่างนี้นะครับใช้สกู๊ปไอติมครับแล้วก็ขูดขึ้นมาเป็นชิ้นครับละแล้วก็วางลงไปอย่าลืมนะครับคุกกี้เวลาที่อบเจอความร้อนเขาจะแผ่ตัวลงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นห้ามวางติดกันมากครับต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้เขาเล็กน้อยครับได้คุกกี้เยอะแยะไปหมดเลยคือถ้าเกิดเราคำนวณน้ำหนักของทั้งสูตรแล้วนะครับจะอยู่ที่ 1,380 กรัมครับคุกกี้แต่ละชิ้นเมื่อกี้ผมลองแอบชั่งดูนะครับ20 กรัมดังนั้นสูตรนี้ทำคุกกี้ได้ถึง69 ชิ้นครับและตอนนี้ soft and chewy chocolate chip cookie ของผมนะครับพร้อมเข้าอบแล้วนะฮะเอาละผมจะอบพร้อมกันทีหนึ่ง2 ถาดเลยครับเอาละครับ8 นาทีแล้วนะฮะคุกกี้แบบ soft and chewy นะครับสิ่งที่เราสังเกตก็คือว่าขอบของเขาเนี่ยจะมีสีที่เข้มกว่านะครับเรียกว่าพื้นที่ผิวด้านบน2 ใน 3เข้มตรงกลางจะอ่อนเล็กน้อยแล้วหลังจากที่เราเอาออกมาจากเตาอบนะครับเราพักไว้บนถาดประมาณสัก2 นาทีนะฮะให้เขาอยู่ตัวดีก่อนเราต้องทำให้เขาเย็นสนิทบนตะแกรงครับ
ตะแกรงเนี่ยก็จะมีรูด้านล่างใช่ไหมฮะซึ่งรูเหล่านี้ก็จะทำให้ตัวก้นของคุกกี้เนี่ยระบายอากาศได้ครับทีนี้หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วรู้ได้อย่างไรว่าคุกกี้สุกดีแล้วเราดูที่ก้นของเขาครับนี่ฮะก้นของเขาเนี่ยครับจะต้องมีสีที่เท่ากันครับซึ่งเป็นการรับความร้อนจากตัวถาดอบตัวนี้แหละดังนั้นถาดอบเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเวลาที่เราอบคุกกี้เราต้องมีถาดหยิบขึ้นมาพักนะครับสังเกตไหมฮะหลังจากที่เราพักบนถาดแค่ประมาณ2 นาทีเท่านั้นนะครับคุกกี้อยู่ทรงละไม่นิ่มเหมือนตอนแรกแล้วนะครับว้าวกรอบด้านนอกนะครับส่วนด้านในเนี่ยจะนุ่มแล้วก็หนึบและนี่ก็คือคาแรคเตอร์ของ Soft and Chewy Chocolate Chip Cookie ครับสำหรับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพในรูปแบบต่อไปที่ผมจะทำและนำมาแบ่งปันนะครับจะเป็นแบบ thin and crispy นะครับนั่นก็คือบางกรอบครับการที่คุกกี้ของเราจะบางและกรอบได้นะครับเกิดจากเวลาอบที่นานมากขึ้นนะครับแล้วก็เกิดจากส่วนประกอบที่มีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับสูตรนี้เราจะลดเนยลงครึ่งหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวแทนครับตัวน้ำมันเนี่ยมีความเหลวกว่าก็จะทำให้ตัวเนื้อแป้งของคุกกี้ของเราเหลวขึ้นตามไปด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของน้ำตาลทรายครับแต่สูตรนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวล้วนดังนั้นง่ายๆครับเราแทนที่น้ำตาลทรายแดงด้วยน้ำตาลทรายขาวครับส่วนประกอบทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ขั้นตอนในการทำผมต้องการแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายว่าถ้าคุณไม่มีเครื่องผสมอาหารนะครับเราสามารถทำได้ด้วยมือเช่นกันครับเริ่มจากเนยก่อนนะฮะเราก็จะเอาเนยเนี่ยมาใส่ในชามผสมครับในการใช้มือตีนี่นะครับต้องบอกว่าถ้าเนยเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิห้องจะทำให้การผสมของเราง่ายขึ้นเยอะทีเดียวครับผมจะใช้ช้อนไม้แบบนี้นะครับแล้วคนให้เนยคลายตัวเล็กน้อยเห็นไหมครับเนยคลายตัวได้ง่ายครับเนยที่ลดลงครึ่งหนึ่งสิ่งที่เราเอาเข้ามาแทนนะครับอันนี้ผมใช้น้ำมันรำข้าว115 กรัมครับแล้วก็คนให้น้ำมันกับเนยเนี่ยพอเข้ากันครับหลังจากที่เนยกับน้ำมันพอเข้ากันดีนะครับเราจะใส่น้ำตาลทรายขาวล้วนเลยครับใส่ลงไปเลยครับผสมให้เข้ากันนะครับเราใช้ช้อนไม้คนอย่างเงี้ยฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับอันนี้ผมตอกเตรียมเวลา2 ฟองครับจะสังเกตนะครับว่าเทียบกับสูตรที่แล้วเนี่ยตัวส่วนประกอบเนี่ยจะเหลวกว่ามากทีเดียวครับหลังจากคนเข้ากันแล้วฟองแรกใส่ฟองที่2ลงไปได้เลยตามด้วยส่วนประกอบของกลิ่นครับใช้วานิลาเหมือนเดิมครับส่วนประกอบของแห้งนะครับเหมือนเดิมเป๊ะเรามีแป้งสาลีเรามีเบกกิ้งโซดาแล้วเราก็มีเกลือนะครับร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับที่สำคัญสูตรเมื่อกี้เราร่อน2 ครั้งสูตรนี้ร่อนครั้งเดียวก็ได้ครับผมจะใส่ของแห้งลงไปแล้วนะครับแล้วก็คนครับเช่นเดียวกับการใช้เครื่องนะครับตอนช่วงคนนี่เราก็ไม่ต้องไปคนแรงนะครับคนแรงมันจะฟุ้งแล้วกระเด็นออกนอกชามผสมของเราส่วนประกอบเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วลองดูนะครับเหลวกว่าสูตรเมื่อกี้มากทีเดียวนะครับนั่นเป็นที่มาของการที่เวลาที่เรานำไปอบแล้วจะบางกรอบนะครับมาถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของช็อกโกแลตชิพนะครับใส่ช็อกโกแลตชิพเซมิสวีทเหมือนเดิมเลยครับจากถั่วเมื่อกี้ที่เราใช้อัลมอนด์ตอนนี้มาใช้เป็นถั่วพิสตาชิโอซึ่งไม่จำเป็นต้องไปอบก่อนเลยครับสาเหตุที่เราไม่อบนะครับเนื่องจากว่าถั่วพิสตาชิโอเขารับประทานดิบๆได้ครับคนเล็กน้อยพอแล้วครับและสำหรับเตาอบนะครับอุณหภูมิที่เราใช้เนี่ยเราใช้อุณหภูมิเดียวกันเลยครับ180 องศานะฮะผมจะใช้ถาดอบแบบเดียวกับที่อบสูตรเมื่อกี้เลยนะครับเราใช้กระดาษอบแผ่นเดิมได้เลยนะครับซึ่งเราจะทำคุกกี้นะครับขนาดเดียวกันสิ่งที่ต่างกันนะครับจะมี3 ประการข้อ1ครับก็คือว่าเวลาที่เราสกู๊ปแล้วต้องเว้นระยะให้ห่างเพิ่มขึ้นครับเนื่องจากว่าตัวโดของเขาเนี่ยมีความเหลวเวลาที่เขาเหลวเขาก็จะแผ่ตัวเยอะข้อที่2ก็จะสังเกตได้นะครับว่าผมไม่ได้เอาตัวโดไปแช่เย็นก่อนเพราะว่าเราต้องการให้เขาแผ่ออกดังนั้นเราใช้หลังจากที่เราผสมเสร็จได้เลยครับ
ความแตกต่างในข้อที่3นะครับระยะเวลาในการอบครับสูตรที่แล้วเนี่ยเราจะอบให้ผิวหน้าด้านบนเนี่ยสุกแล้วก็มีสีเข้มประมาณ2/3สูตรนี้เราจะอบให้เข้มทั้งชิ้นนะครับเพราะเราต้องการความกรอบและแห้งครับเราจะใช้เวลาในการอบเพิ่มขึ้นครับจาก8นาทีเป็น14นาทีครับมีคำถามมานะครับว่าถ้าเราไม่มีเตาอบแบบพัดลมมีแต่เตาอบที่เป็นโปรแกรมไฟล่างไฟบนจะอบขนมคุกกี้ได้หรือเปล่าครับอบได้สิครับในการอบโดยใช้เตาอบไฟล่างไฟบนเราจะต้องเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเป็น190องศาเซลเซียสนะครับหรือเพิ่มขึ้นอีก10องศานั่นเองและระหว่างอบนะครับเมื่อเราอบไปแล้วครึ่งทางให้เราพลิกด้านของถาดอบนะครับเพื่อให้คุกกี้ทั้งหมดเนี่ยมีสีที่เท่ากันครับและเวลาที่เราใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนเราจะอบได้ทีละถาดนะครับไม่ควรที่จะซ้อนถาดกันครับแล้วลองดูนะครับสีที่ผิวหน้าของเขาเนี่ยจะเข้มเท่ากันทั้งชิ้นแล้วถ้าเราสังเกตก็คือว่าชิ้นเขาจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเราต้องพักบนถาด2นาทีครับแล้วค่อยนำขึ้นมาพักบนตะแกรงให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องกรอบแน่นอนครับข้อดีของคุกกี้สูตรบางกรอบนะครับก็คือว่าเนื่องจากว่าความชื้นมีน้อยใช่ไหมครับทำให้เก็บได้นานมากขึ้นดังนั้นถ้าเราคิดว่าต้องการทำคุกกี้สูตรหนึ่งที่เก็บได้นานๆแล้วให้เป็นของขวัญสูตรนี้เหมาะเลยครับบางแล้วก็กรอบนะครับและนี่ก็คือคาแรคเตอร์ของ Thin and Crispy Chocolate Chip Cookie ครับผมเนื้อสัมผัสสุดท้ายนะครับของช็อกโกแลตชิพคุกกี้ที่พลอยากนำมาฝากเป็นอีกเนื้อสัมผัสหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะครับนั่นก็คือ thick and cakey ครับก็คือหนาแล้วก็มีลักษณะเนื้อที่เป็นเหมือนเนื้อเค้กนะครับการที่เราจะทำให้เขาหนาและนุ่มได้นั่นก็คือการเปลี่ยนแล้วก็ปรับในเรื่องของแป้งนะครับจากแป้งอเนกประสงค์นะครับซึ่งก็เป็นแป้งสาลีชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นตัวของแป้งเค้กครับผมแป้งเค้กเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็เบากว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะเพิ่มเข้าไปนั่นก็คือแป้งข้าวโพดครับแป้งข้าวโพดเนี่ยเวลาที่มาอยู่ในตัวเนื้อขนมแล้วจะให้ความรู้สึกลื่นลิ้นแล้วก็นุ่มเบานะครับโดยสัดส่วนของแป้งนะครับเราจะเพิ่มขึ้นประมาณ 25% ครับจาก310 กรัมมาเป็น385 กรัมและใน385 กรัมนะครับผมจะแบ่งเป็นแป้งเค้ก 70% แป้งข้าวโพด 30% ครับในการเพิ่มแป้งนะครับเพิ่มแป้งอย่างเดียวไม่ได้เราจะต้องเพิ่มผงฟูด้วยครับเพราะผงฟูเนี่ยจะทำให้เค้กเบาเราเพิ่มประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับในการตีตัวแป้งคุกกี้นะครับคุณผู้ชมจะเลือกวิธีการตีด้วยเครื่องก็ได้หรือจะเลือกวิธีการตีโดยมือก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญเช่นเดียวกับสูตรแรกนะครับหลังจากที่เราตีเสร็จแล้วเราควรนำไปแช่ตู้เย็นครับเพราะเราต้องการความคงรูปทรงของเขาก่อนที่จะเข้าอบครับตอนนี้คุกกี้โดของผมออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆเลยครับสูตรนี้นะครับผมเลือกที่จะใส่เป็นถั่ววอลนัทคุณผู้ชมสามารถใส่ถั่วอะไรก็ได้ตามต้องการเลยครับขนาดของชิ้นนะครับเราใช้เท่าเดิมเลยครับนั่นก็คือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับสำหรับตัวสูตรนี้นะครับเราทิ้งระยะความห่างน้อยได้ครับผมเพราะว่าตัวคุกกี้จะไม่ค่อยแผ่ออกนะครับดังนั้นจำนวนชิ้นต่อถาดก็จะได้มากขึ้นด้วยครับสำหรับสูตรของ Thick and Cakey นะครับเราใช้เวลาในการอบ9นาทีครับอุณหภูมิเท่าเดิมเลยนะครับ180องศาเซลเซียสครับหลายคนมีปัญหาครับทำไมคุกกี้สูตรเดียวกันเวลานำเข้าไปอบถาดแรกกับถาดหลังๆออกมาหน้าตาต่างกันโดยสิ้นเชิงเนื่องจากว่าคุกกี้ใช่ไหมครับก่อนอบเรานำไปแช่เย็นเวลาที่เรานำออกมาจากตู้เย็นเขายังมีความแข็งอยู่แข็งตัวอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นถาดแรกๆเนี่ยเวลาเข้าเตาอบเขาก็จะค่อยๆแผ่ตัวออกอย่างช้าๆ
แต่ถ้าในระหว่างอบคุกกี้โดที่เหลือที่ไม่ได้อยู่ในเตาอบเราไม่นำไปเก็บในตู้เย็นนะครับตรงนี้เนี่ยครับเขาก็จะคลายความเย็นลงนะครับดังนั้นสภาพที่เข้าไปในเตาอบเนี่ยครับเย็นไม่เท่ากันแล้วคุกกี้จะออกมาหน้าตาเหมือนกันได้ยังไงนะครับวิธีการแก้ง่ายมากครับสมมุติว่าเรารู้ว่าเราต้องอบทั้งหมด3ครั้งใช่ไหมครับก่อนที่เรานำไปแช่ตู้เย็นเราแบ่งเป็น3พอร์ชั่นไว้เลยครับแล้วก็นำออกมาอบทีละพอร์ชั่นปัญหานี้แก้ได้แน่นอนครับเอาละเราพักบนถาดให้เย็นตัวลงเล็กน้อยนะครับสิ่งที่เราจะสังเกตได้นะครับก็คือคุกกี้สูตรนี้แผ่ตัวออกน้อยมากๆเพราะมีส่วนประกอบของแป้งเยอะแล้วเราก็นำไปแช่เย็นก่อนที่จะเข้าอบนะครับและตัวเนื้อสัมผัสนะครับการที่เราบอกว่าเขาเค้กกี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเราลองดูครับเวลาที่เราเอานิ้วกดลงไปเนี่ยฮะมันจะนุ่มมากครับชิ้นจะหนานะครับแล้วก็นูนะฮะเมื่อหักมาด้านในโอ้โหเนื้อยังนุ่มๆลักษณะคล้ายกับเค้กนะครับและนี่ก็คือ Thick and Cakey Chocolate Chip Cookie ครับนอกจากเนื้อสัมผัสที่แตกต่างถึง3สูตรที่เรานำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับตัวประเภทของช็อกโกแลตชิพที่หลากหลายรวมถึงถั่วที่แตกต่างนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีผลไม้แห้งเยอะแยะมากมายมีคอนเฟลกมีข้าวโอ๊ตมีรสมีกลิ่นซึ่งคุณสามารถนำมาผสมผสานให้เกิดเป็นคุกกี้สูตรใหม่ซึ่งเป็นคุกกี้ในสูตรของคุณเองครับและนี่ก็คือบทเรียนจาก My Cooking School 101 ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ช็อกโกแลตชิพคุกกี้ครับและสำหรับคู่มือรายละเอียดการเรียนการสอนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนักเรียนสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ